สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวอะไรครับเครื่องบินเครื่องบินอะไรน่ะแอร์อะไรแอร์ไลน์แอร์บัสใช่ไหมพี่โดนพูดว่าอะไรนะเครื่องบินอะไร เอเชียแอร์เอเชียสีอะไรสีแดงอ่ะแกะเลยมีอะไรบ้างแกะได้ไหมอ๋อพี่โดนเก่งอยู่แล้วเรื่องแกะใช่ไหมโอ้โหเอามาเรียงก่อนมีอะไรบ้างเครื่องบินมีรถอ๋อมีรถที่ใช้ในสนามบินใช่ไหมเนี่ยมีเครื่องบินต้องประกอบด้วยอันนี้อะไรนี่ พ่วง เป็นรถเติมน้ำมันหรือเปล่าไม่มีแล้วอ่ะ นี่ไงอ๋อประกอบดิประกอบปีกเครื่องบินนี่ได้ ได้ไหม ได้ ไหนดูดิ อากาศให้ใหญ่แปะแปะ เสียบเข้าไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมดูโดนจับไว้จับไว้เนี่ยใช่ไหมเห็นไหมได้ละอีกอันหนึ่งอ่ะจับไว้จับไว้แน่นๆโอเคเรียบร้อยจอดเรียงกันเลยไหนรถลากรถลากเครื่องบินไหนรถลากของใช่ไหมไหนพอผู้โดยสารมาถึงต้องทำไงเอารถอะไรเข้าไปจอดตรงไหนเป็นประจูไม่ใช่ สรุปได้กี่ชิ้นนับดิหนึ่งมี หนึ่งรถเอาโคชิบเฉียบบินรถคน ยังไม่เสร็จมีอะไรอีกเอาปีกข้างบนอย่างนี้กลับด้านนี่อย่างนี้เรียบร้อยบินมาเลยบินลงมานี่โอ้โหบินมาแล้วครับบินมาแล้วบินลงมาจอดรถทัวร์ รถใส่ของมาพวกมันไม่ค่อยนั่นหรอกพวกมันไม่เป็นไรต้องกดลงดันมาเลยเอาของมาใส่เครื่องบินดันมาก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซ่อมเนาะอันนี้เต็มเลยดันมาเลยลากมาเลยลากสองมือมาเลยของใส่เครื่องบินครับโอ้เอาของรถลนโอเคก็มีอยู่3ชิ้นนะครับพี่โดนเอาเครื่องบินมาโชว์ดิยกขึ้นดิชื่อว่าไม่รู้โอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย